สวัสดีค่ะชวนทำขนมนมเนยง่ายๆกับ Easy Food บายชยาค่ะคลิปนี้มาชวนทำเค้กชิฟฟ่อนค่ะเป็นสูตรเค้กชิฟฟ่อนส้มใส่ถาดขนาด 10 คูณ 10 นิ้วโดยคลิปนี้จะบอกทั้งวิธีการทำและวิธีการอบชิฟฟ่อนอย่างละเอียดพร้อมแนะนำกล่องที่จะสามารถใส่ได้ขนาดพอดีขั้นตอนการทำเค้กชิฟฟ่อนอย่างแรกเราก็มาแยกไข่ก่อนแยกไข่แดงและไข่ขาวออกจากกันโดยระวังอย่าให้มีไข่แดงติดไปในไข่ขาวและควรเลือกใช้ไข่สดใหม่เค้กจะได้ไม่คาวไข่ขาวก็จะได้ตีขึ้นง่ายขั้นตอนที่จะลืมไม่ได้เลยหลังจากที่เราแยกไข่เสร็จแล้วให้เราไปเปิดเตาวอร์มไฟไว้ก่อนถ้าเราจะอบ160องศาก็ให้เราวอร์มเตาไว้ที่170องศาเพื่อป้องกันไฟลดลงจากการที่เราเปิดปิดเตาเมื่อแยกไข่เสร็จแล้วเราก็มาทำส่วนผสมของไข่แดงก่อนใส่น้ำตาลทรายและเกลือลงไปตามด้วยน้ำเปล่านมสดและน้ำมันใช้เป็นน้ำมันพืชน้ำมันคาโนราหรือน้ำมันรำข้าวก็ได้เสร็จแล้วแจ็คใส่กลิ่นส้มลงไป1ช้อนชาใครจะใส่สีก็ได้หรือไม่ใส่ก็ได้จากนั้นก็คนส่วนผสมให้เข้ากันด้วยตะกร้อมือเมื่อคนจนเข้ากันดีต่อไปเราก็จะใส่แป้งที่ใส่เป็นแป้งเค้กยี่ห้อไหนก็ได้ในคลิปจะใช้พัดโบกตามด้วยผงฟูจากนั้นก็ร่อนแป้งและผงฟูลงไปในส่วนผสมของไข่แดงเสร็จแล้วใช้ตะกร้อมือคนส่วนผสมให้เข้ากันคนส่วนผสมให้เข้ากันด้วยความเร็วจนกระทั่งหมดผงแป้งเมื่อคนจนหมดผงแป้งแล้วก็ให้เราพักส่วนผสมของไข่แดงไว้ก่อนต่อไปเรามาตีไข่ขาวที่เราแยกไว้บางครั้งอาจจะมีเยื่อที่เป็นเลือดไข่ติดมาก็ให้เราแยกออกมาก่อนเสร็จแล้วเปิดสปีดความเร็วกลางตีไข่ขาวให้ขึ้นฟองหยาบเล็กน้อยจากนั้นใส่ครีมออฟทาท่าลงไปถ้าไม่มีสามารถใช้น้ำมะนาวหรือน้ำส้มสายชูแทนได้จากนั้นก็ใส่น้ำตาลทรายลงไปโดยแบ่งใส่ 2-3 ครั้งระยะห่างให้ห่างกันประมาณ 10-15 วินาทีเมื่อใส่น้ำตาลทรายจนหมดเราก็จะตีไข่ขาวต่อโดยใช้สปีดความเร็วกลางตีจนกระทั่งไข่ขาวมีลักษณะเป็นสีขาวนวลเป็นริบบอนตั้งยอดอ่อนปานกลางปลายงองุ้มประมาณนี้ก็ถือว่าใช้ได้แล้วเสร็จแล้วจะตีต่อด้วยความเร็วต่ำอีกประมาณ30วินาทีเพื่อตัดอากาศNo, I don't think so. ไข่ขาวที่ตีได้นี้เราจะนำไปผสมกับส่วนผสมของไข่แดงที่เราทำไว้ก่อนหน้าโดยแบ่งไข่ขาวมาผสม3รอบแล้วก็ใช้ตะกร้อมือคนตะล่อมส่วนผสมให้เข้ากันหรือจะใช้ไม้พายแบบที่จะทำก็ได้เพื่อนๆจะใช้วิธีไหนก็เอาที่สะดวกเลยแล้วแต่ความถนัดของแต่ละท่านเทคนิคก็คือเราจะต้องคนตะล่อมด้วยความเบามือแต่ทางนี้ก็จะต้องทำไม่นานเกินไปถ้าหากทำนานเกินไปก็อาจจะเป็นสาเหตุทำให้เค้กของเรายุบไม่นุ่มฟูได้เมื่อคนตะล่อมจนเข้ากันดีแล้วเราก็จะนำไปใส่ถาดใส่เป็นถาดสแตนเลสขนาด 10 คูณ 10 คูณ 1.5 นิ้วทาเนยหรือน้ำมันที่ก้นถาดแล้วก็วางกระดาษรองอบลงไปเสร็จแล้วเทส่วนผสมที่ได้ลงไปในถาดใช้ไม้พายเกลี่ยส่วนผสมให้ทั่วให้เรียบเสมอกันจะใช้วิธีกลิ้งถาดแบบนี้ก็ได้ก็จะช่วยให้ส่วนผสมเรียบเสมอแล้วก็เท่ากันด้วยหรือจะใช้ที่ปาดเค้กช่วยปาดด้านบนให้เรียบเสมอกันก็ได้เสร็จแล้วก็เคาะเบาๆเพื่อไล่อากาศก่อนนำเข้าอบแล้วก็นำเข้าอบเลยอบที่อุณหภูมิ160องศาใช้ไฟบนล่างไม่เปิดพัดลมจัดวางไว้ชั้นล่างของเตาอบใช้เวลา25นาทีเมื่อครบเวลาก็ลองเปิดเตาเช็คสุกด้วยการใช้นิ้วจิ้มลงไปเบาๆที่ผิวเค้กถ้าเค้กเด้งกลับมาไม่จมก็คือสุกแล้วจากนั้นนำเค้กออกจากเตากระแทกพิมพ์เบาๆให้เค้กเซ็ตตัวแล้วก็พักไว้ให้เย็นเค้กชิฟฟ่อนส้มสูตรนี้ทำง่ายมากๆเนื้อเค้กนุ่มฟูรสชาติหวานน้อยสามารถนำไปแต่งโดยการราดซอสส้มหรือจะนำไปแต่งหน้าด้วยครีมไม่ว่าจะเป็นวิปปิ้งครีมหรือบัตเตอร์ครีมก็ได้ทั้งนั้นเค้กชิฟฟ่อนส้มถาดนี้จะตัดแบ่งออกเป็น6ชิ้นแต่ละชิ้นจะขนาดอยู่ที่ประมาณ 4.5 นิ้วคูณ 3 นิ้ว
ทดสอบใส่กล่อง E20 ได้พอดีเลยค่ะ I know จะใส่ซ้อนกัน 2 ชิ้น หรือว่าจะใส่กล่องละ 1 ชิ้นแล้วตกแต่งก็ได้ กล่อง P20 จะเป็นขนาด3คูณ 4.5 นิ้ว แจ็คตัดเค้กออกเป็น 6 ชิ้น ก็จะใส่ได้ทั้งหมด 6 กล่อง แต่ถ้าเพื่อนๆจะใส่กล่องละ 2 ชิ้น ก็จะได้ 3 กล่อง เค้กชิฟฟ่อนส้มสูตรนี้ถือเป็นสูตรเค้กพื้นฐาน เพื่อนๆสามารถนำไปตกแต่งได้ตามต้องการ หากไม่มีถาดสี่เหลี่ยมก็สามารถนำไปใส่พิมพ์วงกลมได้ขนาด 2-3 ปอนด์ ดูวิธีการทำจบแล้วหวังว่าจะเป็นประโยชน์สำหรับเพื่อนๆนะคะ ถ้าไม่อยากพลาดคลิปดีๆแบบนี้ก็อย่าลืมกดติดตามกันไว้นะคะ คลิปนี้ต้องลาไปก่อน พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ no, no, no.